ราะรถ1คันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อคนทุกคนสวัสดีครับ KSL Riding Skill ครับผมเขมรัตน์ธรรมวาทครับวันนี้เราอยู่กับ Suzuki Bergman Street รหัสต่อท้าย GL ครับและเป็นโอกาสดีครับที่ KSL Riding Skill นะครับได้ทดลองขับขี่รถจักรยานยนต์คันนี้ Bergman เขาคือชื่อของสกูตเตอร์วันนี้มาลองน้องเล็กก่อนแล้วกันนะครับเป็น Bergman Street ครับซึ่ง Bergman Street เนี่ยเขามาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ4จังหวะสูบเดียว Single Overhead Camshaft 2 วาล์วนะครับระบายความร้อนด้วยอากาศจะใช้เครื่องยนต์ที่เล็กๆนะครับใช้งานง่ายดูแลง่ายไม่จุกจิกแล้วก็ในการวางจำหน่ายประเทศไทยเนี่ยเขาขาย2รุ่นย่อยนะก็คือต้องสังเกตกันที่รหัสต่อท้ายก็คือเขาจะมีรหัส EX กับรหัส GL นะครับมันต่างกันตรงไหนนะครับจุดแตกต่างที่ใหญ่ๆเลยเห็นชัดๆเลยมี2จุดให้สังเกตกันนะ1คือวินชิลครับในตัว EX เนี่ยวินชิลเขาจะต่ำนะครับอันนี้คือ GL นะครับ GL เขาจะเป็นวินชิลสูงนะครับแล้วก็ในส่วนของ floorboard ถ้าเป็น EX เนี่ยเขาจะราบเรียบไปเลยนะครับแต่นี่ที่เห็นก็คือในตัว GL เนี่ยเขาจะมีสันกลางนูนขึ้นมานะครับประมาณหนึ่งให้พอสังเกตได้ว่าเป็นความแตกต่างของรุ่น GL กับ EX ซึ่งทั้ง2รุ่นเนี่ยจะมีพื้นฐานทั้งเครื่องยนต์แชสซีบอดี้พาร์ทเนี่ยใช้แทนกันได้เลยนะครับแตกต่างกันแค่ไม่กี่ชิ้นที่บอกไปนะครับฉะนั้นสิ่งที่พูดถึง Bergman Street GL เนี่ยก็สามารถอ้างอิงใช้ได้กับ Bergman Street EX ด้วยเช่นเดียวกันครับมาพูดถึงเรื่องของรูปร่างหน้าตากันก่อนดีกว่าจะบอกว่าแปลกตาส่วนหนึ่งก็คือเราไม่ค่อยได้พบเห็นกันบ่อยมากนักนะครับแต่ว่าดีไซน์ของ Suzuki เนี่ยก็ตั้งใจทำให้มีความแตกต่างจากรถรุ่นอื่นพอสมควรเลยนะครับคือเห็นไกลๆเนี่ยเราแยกแยะได้เลยว่าเนี่ย Suzuki นะครับในความแตกต่างนั้นมันมีรายละเอียดที่เป็นบอดี้ที่มีแฟลิ่งปิดคลุมทั้งคันตัวบอดี้ที่ดูใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้หนักมากนะครับน้ำหนักตัวเขาแค่111กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับเป็นบอดี้ที่ถ้ามายืนอยู่ในมุมที่ผมยืนอยู่เนี่ยมันเป็นทรงที่แคบสูงนะครับให้ความรู้สึกในการรับรู้ว่ามันเป็นรถที่แคบสูงโดยเฉพาะตัว GL ที่มีวินชิลสูงๆอย่างเงี้ยวินชิลตัวนี้นะครับความสูงไม่ได้เยอะมากนะครับบังลมได้ขนาดไหนเวลาที่ขับขี่นะครับมันจะบังลมในระดับหน้าอกนะก็คือไม่ได้มาบังทัศนวิสัยแล้วก็ไม่ได้สูงถึงขนาดปัดลมข้ามหัวนะมันจะลอดอยู่แถวใต้คางแล้วนี่แหละนะครับรวมๆแล้วคือขี่ได้ไม่ร้อนนะครับไฟส่องสว่างของ Bergman Street ถ้าเป็นไฟหน้าไฟท้ายนะครับเขาใช้เป็นหลอด LED แล้วแต่ไฟเลี้ยวนะครับเขาจะยังใช้เป็นหลอดแบบหลอดไส้ดั้งเดิมอยู่นะอันนี้ก็ยังมีการใช้ผสมกันไปนะครับไฟหน้าถ้าเป็นไฟต่ำนะก็คือผมว่าเขายังมีระยะจำกัดนิดนึงนะครับระยะในการยิงออกไปเนี่ยมันจะอยู่แถวๆหน้ารถเนี่ยไม่ไกลมากนะครับไม่รบกวนสายตาคนอื่นนะครับแต่ว่ามันก็จำกัดการมองของคนขี่ด้วยเช่นกันคือถ้าขี่เร็วนิดนึงเนี่ยมันจะรู้สึกว่าอยากได้สูงกว่านี้นิดนึงนะครับแต่พอเราปัดขึ้นไปเป็นไฟสูงโอ้โหคันนี้คือมันแตกต่างกันมากไฟสูงเนี่ยยิงไกลปกติคืออย่างนี้เลยนะเปิดสวิตช์ไฟหน้าติดเลยนะครับคือเปิดสวิตช์ปุ๊บไฟต่ำติดเลยนะฮะนี่ระดับนี้นะไฟต่ำนะแล้วเดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟสูงดูนะครับนี่ไฟสูงไปนู่นเลยนะครับไกลมากแต่ความเข้มของแสงเนี่ยในจุดที่แสงมันตกกระทบพื้นเนี่ยเคลียร์มากนะเป็นแสงขาวนะครับมีความกว้างนะครับไม่ได้ไกลมากแต่ส่องได้กว้างสำหรับไฟต่ำแต่ไฟสูงเนี่ยคือแบบทะลุทะลวงมากขี่ความเร็วสูงในช่วงไฮเวย์เนี่ยกลางคืนโดยเฉพาะถ้าแบบขี่มืดๆนะไม่มีแสงอื่นรบกวนนะโหเคลียร์มองได้ไกลซึ่งมันเป็นข้อดีของการขับขี่รถในยามค่ำคืนนะครับส่วนด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็จะเป็นไฟแบบ LED เนี่ยแถวเรียงเป็นแนวยาวเลยนะครับโคมมีขนาดใหญ่ไฟเลี้ยวบิวอินอยู่ในตัวนะครับซึ่งไฟเลี้ยวด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะเกาะอยู่ข้างๆแฟลิงนะครับสามารถที่จะมองเห็นได้จากทั้งด้านหน้าและด้านข้างได้เคลียร์นะครับเรามาดูจอแสดงผลนะครับซึ่งเป็นแบบ LCD อยู่นะเปิดสวิตช์กุญแจปั๊บเข้าไปนะครับนี่ก็จะเช็คระบบทั้งหมดเลยนะครับมีทักทายด้วยคำว่าโก้ด้วยกระพริบนะครับ
เป็นมิเตอร์ที่เรียบง่ายได้ใจความอ่านง่ายมองแป๊บเดียวรู้เรื่องเลยนะครับเริ่มจากอะไรด้านบนนี่คือนาฬิกาเนาะเป็นนาฬิกาแบบดิจิตอลนะครับต่อมาด้านขวาก็จะเป็นระดับน้ำมันเชื้อเพลิงในถังนะครับจะมีทั้งหมด5ระดับด้วยกันนะครับต่ำลงมาเนี่ยจะเป็นตัวเลขใหญ่ๆเลยอันนี้จะเป็นตัวเลขความเร็วนะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงสเกลทางด้านขวานะครับจะเป็นระดับของความร้อนอุณหภูมิของเครื่องยนต์นะครับส่วนมากสแตนดาร์ดจะอยู่ที่ระดับ3นะครับที่แถบด้านล่างเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีเลขอยู่2กลุ่มนะครับด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับด้านซ้ายเนี่ยจะถูกควบคุมด้วยปุ่มที่อยู่ด้านบนปุ่มเซลล์อยู่ด้านบนนะครับที่ผมบันทึกอยู่นี้เป็นทริป B นะครับลองกดให้ดูนะครับกด1ครั้งนะครับเห็นไหมก็จะมาที่ระยะทางสะสมนะครับ496แล้วนะครับแล้วกดอีกครั้งหนึ่งนะครับจะเป็นทริป A นะครับ121ก็คือเนี่ยผมวิ่งมาจับระยะทางต่อน้ำมันที่ผมเติมเต็มถังมาเนี่ยถังนึงเนี่ยขี่มาเหลือ2ขีดเนี่ยผมขี่มาแล้ว121กิโลนะครับซึ่งตรงเนี้ยเป็นอะไรที่ผมว่ามันควรจะเป็นมาตรฐานแล้วนะเรื่องของทิปมิเตอร์ที่มี2ทิปเนี่ยนะครับเพราะว่ากดอีกทิปนึงนะครับอันนี้จะเป็นระยะทางรวมที่ผมรับรถมานะครับก็วนกลับมาที่เดิมแล้วใช่ไหมอันนี้มาดูตัวเลขกลุ่มที่อยู่ด้านขวามือของแถวล่างนะครับตอนนี้จะเป็นค่าเฉลี่ยของอัตราบริโภคก็คือ 34.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับการเปลี่ยนการแสดงผลของตัวเลขกลุ่มทางขวาเนี่ยจะต้องกดที่ปุ่มด้านล่างนะครับก็คือกลุ่มปุ่ม adjust นี่เองนะครับกดครั้งหนึ่งนะครับตัวเลขไม่มีให้ดูเพราะว่ามันเป็นแบบเรียลไทม์นะครับตอนนี้จะขึ้นตอนที่รถวิ่งนะอัตราบริโภคนะครับกดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นโวลต์แบตเตอรี่ครับกดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะกลับมาที่ค่าเฉลี่ยของการบริโภคเชื้อเพลิงนะครับสรุปโดยรวมคือกลุ่มตัวเลขด้านซ้ายเป็นการแสดงผลเกี่ยวกับระยะทางของรถกลุ่มตัวเลขด้านขวาจะเป็นตัวเลขที่แสดงผลเรื่องของการบริโภคเชื้อเพลิงโดยที่กลุ่มซ้ายคุมด้วยปุ่มบนกลุ่มขวาคุมด้วยปุ่มล่างเนี่ยแค่นี้เองครับง่ายมากสมตัวนะสังเกตง่ายแสดงผลได้ชัดเจนนะครับทั้งกลางวันกลางคืนเคลียร์มากต่อมาในส่วนของคอนโซลอยู่นะจะพูดถึงกุญแจครับกุญแจยังเป็นลักษณะกุญแจเสียบนะครับเป็นกุญแจเสียบมีเบ้ากุญแจมีชัตเตอร์ป้องกันโจรกรรมนะครับเสียบเข้าไปหมุนไปทางขวาครั้งเดียวนะครับเท่านี้ระบบไฟฟ้าทั้งคันในรถก็พร้อมทำงานนะครับเราก็จะสามารถสตาร์ทเครื่องใช้งานรถได้เลยนะครับแต่ว่าจะมีฟังก์ชันอื่นอยู่ในการควบคุมของกุญแจด้วยนะครับก็คือเรื่องของการเปิดเบาะครับการเปิดเบาะนะครับไม่ต้องกดเสียบไปเฉยๆแล้วก็บิดซ้ายเลยครับ1ครั้งนี่ครับได้ยินเสียงแล้วนะเบาะก็จะเปิดขึ้นมานะครับซึ่งใต้เบาะเนี่ยก็จะเป็นที่อยู่ของถังน้ำมันด้วยนะครับด้านท้ายรถตรงนี้นะครับถังน้ำมันมีความจุ 5.5 ลิตร5 ลิตรครึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหน้าของเบาะก็เป็นไปตามสมัยนิยมก็คือจะมีช่องเก็บของนะครับคืออเนกประสงค์เน้นให้ใส่ของที่ชิ้นเล็กๆมากกว่าอย่างสมมุติกระเป๋าเป้อันนึงเนี่ยก็อาจจะต้องแบบขยับปรับนิดนึงจากรูปทรงของกล่องนะครับแล้วก็ที่ด้านหลังเบาะเนี่ยจะเห็นว่ามันมีขอบยางป้องกันน้ำเอาไว้ให้ด้วยนะครับแน่นอนว่าเอกสารคู่มือรถอะไรต่างๆรวมไปถึงซองเครื่องมือก็จะยังอยู่ใต้เบาะนะครับลมยางของรถรุ่นนี้นะครับระบุให้ใช้ยางหน้าที่29 psi นะครับยางหลังเนี่ย33สำหรับ1คนและ36สำหรับ2คนครับการปิดเบาะลงง่ายมากแมนนวลแบบนี้เลยแล้วการล็อกคอทำยังไงนะครับล็อกคอก็อยู่ที่กุญแจนี่แหละนะครับก็พื้นฐานเลยนะครับหักแฮนด์มาทางซ้ายนะครับล็อกคอนี่ต้องกดนะกดกุญแจเข้าไปแล้วบิดซ้ายนะครับเรียบร้อยล็อกแล้วนะครับถ้าเราต้องการที่จะปลดล็อกเราก็แค่กดแล้วก็บิดขวาคืนกลับมาเท่านั้นเองนะครับนี่คือหน้าที่ของสวิตช์กุญแจนะครับซึ่งก็จะใช้จุดเดียวแหละนะครับสามารถที่จะเปิดระบบไฟในรถนะครับล็อกคอแล้วก็เปิดเบาะได้ด้วยนะครับยังอยู่ในส่วนของคอนโซลนะครับคอนโซลเนี่ยก็จะมีช่องเก็บของ2ด้านเลยนะครับข้างขวาที่เป็นสวิตช์กุญแจเนี่ยมันลึกนะขวดน้ำ600มิลลิลิตรครับใส่เข้าไปนี่เหลือแค่คอนะครับส่วนด้านซ้ายนะครับจะเป็นช่องเก็บของแบบมีฝาปิดนะครับสามารถที่จะเปิดได้ด้วยการใช้มือดึงออกมานะครับแล้วก็พอเราเปิดเข้าไปเนี่ยโหพอล้วงเข้าไปมันลึกนะลึกแบบข้อมือเนี่ยมิดเลยแล้วก็ด้านในเนี่ยครับจะเป็นpower outlet ครับจะเป็นช่อง
เสียบชาร์จอุปกรณ์นะครับซึ่งตรงนี้ก็ออกแบบให้ใช้เป็นต้อนรับแบบ USB แล้วนะครับไม่ต้องหาอะแดปเตอร์มาต่อนะครับมันสะดวกตรงที่มันสามารถเสียบแล้วก็เก็บสายเก็บอุปกรณ์อย่างถ้าเป็นโทรศัพท์ก็สามารถเก็บไว้ด้านในได้เลยนะครับแล้วก็ปิดฝาเอาไว้นะครับยังไงโอกาสหลุดร่วงหล่นไม่มีแน่นอนครับอีกฟังก์ชันการใช้งานหนึ่งเพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับก็คือเขาจะมีฮุกมาให้เป็นฮุก2จุดแล้วให้มา2แบบด้วยนะครับก็คือฮุกด้านหน้าที่คอรถนะครับจะเป็นฮุกที่เป็นตะขอแบบตะขอปลายเปิดนะผมเรียกตะขอปลายเปิดแล้วกันใหญ่มากเป็นพลาสติกนะแต่ว่าใหญ่แล้วก็ฐานแข็งแรงนะครับน่าจะรับน้ำหนักได้เยอะนะครับส่วนอีกด้านนึงนี่จะอยู่ตรงนี้เป็นฮุกที่เป็นแบบปลายปิดนะครับนี่ครับดึงออกมาแล้วก็สามารถที่จะเปิดปลายเพื่อเกี่ยวแล้วก็ปิดเอาไว้เพื่อล็อกนะครับไม่ให้สิ่งของลุ่งหล่นได้นะครับแล้วพอไม่ใช้แล้วก็ปิดเอาไว้นะครับแต่ผมดูจากมุมในการใช้งานแล้วนะต่อให้กลางเปิดเอาไว้เนี่ยก็ไม่ได้เกะกะนะครับเอาขาขึ้นขาลงอะไรมันก็ไม่ติดนะออกแบบให้อยู่ในมุมที่ใช้งานได้สะดวกมากครับการตั้งรถนะขาตั้งก็จะมีให้ทั้งขาตั้งข้างแล้วก็ขาตั้งกลางนะครับตอนนี้มันตั้งด้วยขาตั้งข้างอยู่นะครับรถก็เอียงไม่เยอะนะครับแล้วก็เวลาที่จะเกี่ยวขึ้นครับการเกี่ยวเขาค่อนข้างสะดวกเลยอะแต่ว่าพอเก็บรถจะกลางออกเนี่ยมันหลบข้างในนิดนึงนะอาจจะต้องลงรถมาจะสะดวกกว่านะครับอีกอันหนึ่งก็คือขาตั้งกลางนะครับขาตั้งกลางเดี๋ยวผมจะลองยกดูว่ามันหนักไหมยกยากไหมว้าว น้ำหนักรถมันไม่เยอะถ้าสามารถออกแบบให้มันบาลานซ์ให้ยกได้ง่ายแล้วเนี่ยมันยิ่งเบาแรงไปใหญ่เลยครับยกได้ง่ายมากครับเอาลงก่อนนะตอนจะขึ้นลงรถมันก็ไม่ยากนะครับเพราะว่าไอตัวตรงคอนโซลกลางเนี่ยมันสูงขึ้นมาแต่มันก็ไม่ได้เยอะนะเนี่ยมันประมาณหัวเข่าเราเท่านั้นเองนะครับเวลาจะขึ้นรถลงรถก็ทำได้ง่ายนะครับแล้วก็พอขึ้นมานั่งแล้วนี่คือความสูงของเบาะนะครับเห็นไหมส้นเท้าลอยนิดก็สแตนดาร์ดนะมาตรฐานสำหรับสกูตเตอร์ทั่วไปที่บ้านเรามีขายกันอยู่น้ำหนักในการประคองตัวไม่รู้สึกว่ามันหนักเลยอะเบามากนี่ขึ้นรถมาปุ๊บนั่งนี่ท่านั่งมันจะประมาณนี้แฮนเดิลบาร์นะครับผมชอบตรงกริปแฮนด์เขาเนี่ยคือสแตนดาร์ดเลยเนี่ยกริปทรงเนี้ยมันจะเป็นปลอกแฮนด์ที่ใช้ทั่วไปใช้กับรถได้ทุกประเภทแล้วก็ความยาวของเขาเนี่ยมันรองรับสรีระของคนขี่ได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับคนตัวใหญ่ๆมือใหญ่ๆหน่อยก็ยังน่าจะจับได้ถนัดนะครับส่วนมือเบรกสองข้างเนี่ยความรู้สึกสัมผัสเนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับให้ความรู้สึกดีสวิตช์ทั้งสองฝั่งมันไม่มีอะไรเยอะนะจริงๆแล้วสวิตช์ของ Bergman Street GL เนี่ยมีอยู่แค่ด้านขวาก็คือเป็นสวิตช์สตาร์ทเครื่องกับระบบstop and start ส่วนด้านซ้ายควบคุมไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวแล้วก็แต่แค่นั้นเองนะครับกระจกมองหลังนะครับกระจกมองหลังนี่แนวออกแบบยังไงเดียมันมาแบบทรงแบบห้าเหลี่ยมอะแล้วก็ถ้ามองเนี่ยแนะนำว่าให้เล็งการมองไปที่จุดกึ่งกลางของกระจกเลยนะครับถ้าเรามองโฟกัสปุ๊บไปที่กึ่งกลางกระจกเลยจะไม่มีปัญหานะครับเท่าที่ผมขี่มามุมในการจัดวางของกระจกถือว่าทำได้ดีนะครับรวมถึงความสั่นสะเทือนที่ไปถึงกระจกก็ค่อนข้างน้อยครับเบาะนั่งนะครับเบาะนั่งเป็นชิ้นเดียว2ตอนนะผ้าเบาะนี่จะบอกว่าเกรดบิ๊กไบค์นะครับแล้วก็มีการเย็บตะเข็บนิดนึงนะครับเล่นได้แดงแต่ที่มันเจ๋งมากๆมันเป็นเรื่องของการออกแบบและวัสดุครับคือตอนนี้ผมขี่รถคันนี้มาเนี่ยจากในเมืองนะครับวิ่งในเมืองแล้วก็ขี่ออกมาต่างจังหวัด GL นะ GL มันมีวินชิลด้วยกันเลยเอาออกมาขี่ไกลๆหน่อยแล้วกันผมรู้สึกว่าเบาะตัวเนี้ยมันนอกจากจะมีไซส์มีขนาดที่รองรับก้นได้แบบนั่งสบายมากๆแล้วฟองน้ำที่เขาให้มาคือมันไม่จมมันไม่แข็งอ่ะมันนั่งสบายมากผมไม่ต้องขยับก้นบ่อยผมรู้สึกว่ามันเป็นเบาะที่ออกแบบมาให้ขี่แบบโหสบายจริงๆขี่ทางไกลไม่เมื่อยที่ผมอยากได้เพิ่มนะคือฟลอร์บอร์ดจะเป็นวัสดุหรือมันจะเป็นลายที่มันยังไม่ฝืดพอก็ไม่รู้อะเวลาที่ผมวางเท้าที่ไม่ได้ชิดไปด้านหน้านะผมวางเท้ากึ่งกลางหรือด้านหลังเนี่ยเวลาที่ต้องยันตัวเนี่ยเห็นไหมครับคือฟลอร์บอร์ดเนี่ยเขามีมุมเอียงไปด้านหน้าเวลาที่เราออกแรงกดที่เท้าและยันตัวเนี่ยมันสไลด์ไปด้านหน้า
ฉะนั้นเวลาถ้าจะเหยียบให้กระชับเลยมันจะต้องเอาปลายเท้าเนี่ยชนเข้ากับด้านหน้าของที่วางเท้าเลยนะครับซึ่งเป็นที่วางเท้าที่กว้างมากนะครับเพราะจะบอกว่าคอนโซลที่เห็นเนี่ยมันเป็นเชฟที่แบบมีความแคบนะมันไม่ได้ใหญ่ไม่ได้กว้างเทอะทะเลยนะครับไม่ได้เกะกะอะไรเลยวางเท้าได้สบายมากหลายสเต็ปนะครับแน่นอนยังมีสเต็ปมุมเอียงองศาสำหรับการเหยียดเปลี่ยนอิริยาบถระหว่างขับขี่ได้ด้วยเนี่ยเห็นแบบเนี้ยจะบอกว่าท่าขี่ของ Bergman Street GL เนี่ยเป็นท่าขี่ที่แบบว่านั่งสบายนะครับปรับเปลี่ยนได้หลากหลายเพลินมากเวลาที่ได้ขี่จริงๆมาดูที่วางเท้าของผู้โดยสารนิดนึงนะครับก็จะเป็นอลูมิเนียมนะพับเก็บแนบกับตัวรถนะครับเวลาที่กางออกก็ง่ายๆเลยใช้มือกางออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็เวลาพับก็เก็บเข้าไปนะครับมาดูกันต่อที่ระบบช่วงล่างนะครับเป็นล้อขนาด12นิ้วนะครับยางที่ใช้เนี่ยขนาดจะไม่เท่ากันนะยางหน้าจะเป็น90/90นะครับยี่ห้อแปลกตาครับ MRF แอบสังเกต Made in India ใช่รถคันนี้ผลิตที่โรงงานในอินเดียนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นยางที่มีขนาดใหญ่กว่านิดนึงนะครับ100/80เส้นรอบวง12นิ้วเท่ากันนะครับดูด้วยตาเปล่าเนี่ยอาจจะเห็นความต่างน้อยนะสำหรับยางทั้งหน้าและหลังเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นยางทรงหน้าแคบจะเป็นยางที่มีแก้มสูงนะครับซึ่งเป็นยางแบบไม่ได้ใช้ยางในนะครับความรู้สึกในการขับขี่แบบที่เห็นเลยมันการจับยึดของล้อและยางเนี่ยมันไม่ได้เป็นความรู้สึกแบบแน่นนิ่มแต่เป็นความรู้สึกแบบเบาแล้วก็ค่อนข้างจะไวในการตอบสนองนะครับซึ่งนั่นมันทำให้เกิดฟีลลิ่งของการบังคับโดยรวมของรถคันนี้มันกลายเป็นรถที่เบาครับบังคับขับขี่ได้เบาบังคับเลี้ยวได้เบานะครับแล้วก็เรื่องของการสะเทือนเนี่ยจะบอกว่าก็จะเป็นการสะเทือนที่หน้าตาดูธรรมดานะครับข้างหน้าเป็นเทเลสโคปิกแล้วด้านหลังจะเป็นช็อคอัพเดี่ยววางด้านซ้ายแค่ต้นเดียวนะครับความรู้สึกแรกในการขับขี่เลยตอนขี่ในเมืองนะขี่ความเร็วช้าๆขี่ไปเรื่อยๆในเมืองเนี่ยอุ้ยทำไมมันตึงจังเลยผมน้ำหนักก็เกือบจะ70นะขี่ในเมืองรู้สึกว่ามันไม่ค่อยซับเท่าไหร่นะครับจนกระทั่งได้ขี่ออกมานอกเมืองนะครับถึงเจอจริงๆว่าเขาค่อนข้างจะดีในช่วงของการขี่ความเร็วสูงนะคือขี่ในเมืองเนี่ยถ้าน้ำหนักบรรทุกไม่ได้เยอะมากเนี่ยอาจจะรู้สึกแข็งๆตึงๆนิดนึงนะครับแต่พอขี่ให้มีความเร็วหน่อยนะครับเจอสภาพถนนที่แบบปะมั่งผุพังมั่งเนี่ยจะบอกว่าเขาเฟิร์มนะผมไม่เจออาการที่ทำให้รู้สึกว่าช่วงล่างมันทำให้เราไม่มั่นใจจนกระทั่งต้องยกคันเร่งเลยจะเป็นช่วงล่างที่เหมาะกับการขี่ไกลๆการขี่แบบไฮเวย์จะว่าอย่างนั้นก็อาจจะบอกได้นะครับส่วนระบบเบรกนะครับด้านหน้าให้ของดีมาเลยนะครับเป็นดิสเบรกลูกสูบเดี่ยวนะของนิชชินนะครับส่วนด้านหลังนะครับเป็นระบบดัมเบรกอยู่ครับซึ่งการเบรกของเบรกหน้าและเบรกหลังเนี่ยถามว่าเฟิร์มไหมเฟิร์มนะใช้งานง่ายไม่ได้เป็นเบรกแบบที่เราใช้แล้วแบบต้องระวังนะครับมันมีการตอบสนองที่ไม่ได้เซนซิทีฟมากนะครับแต่ว่าสามารถที่จะหยุดรถได้ตามน้ำหนักมือเลยทีเดียวผมจับความรู้สึกได้ว่ารถคันนี้มีการใช้ระบบเบรกที่ลิงก์การทำงานกันระหว่างเบรกหน้าและเบรกหลังนะครับก็คือในขณะที่เราบีบเบรกหลังเนี่ยเบรกหน้าเขาจะทำงานร่วมด้วยนะครับถึงจะไม่มีในใบโบรชัวร์โฆษณาแต่ว่าการทำงานของเขาก็คือสังเกตนะครับอันนี้คือเบรกหน้าใช่ไหมฮะถ้าเป็นดิสเบรกเนี่ยเราบีบเบรกเนี่ยมันจะตึงตั้งแต่ต้นเลยนะเนี่ยตึงเลยนี่คือเบรกหน้าอย่างเดียวนะครับแต่พอผมบีบเบรกหลังนะผมบีบเบรกหลังปุ๊บนะครับเบรกหน้าจะมีฟรีครับนะครับมันจะมีฟรีเข้ามาเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนั่นแสดงว่าเวลาที่คุณใช้เบรกหลังมันจะมีการทำงานของเบรกหน้าร่วมด้วยไปในตัวซึ่งนั่นเป็นเรื่องของระบบเบรกที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยที่นิยมและยอมรับกันในระดับสากล Suzuki Bergman Street มีให้ใช้ด้วยครับที่ล้อหลังนะมันจะอยู่ใกล้ๆชุดขับนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีสายไฟกับสวิตช์ตัวหนึ่งมันจิ้มปุ๊บลงในที่แบบแถวๆเฟืองท้ายผมก็สงสัยอะไรเนี่ยได้ข้อมูลมาว่าสายไฟนี้คือ
ตัววัดความเร็วรถนะครับซึ่งด้านซ้ายนะครับของชุดขับเนี่ยก็จะเห็นหม้อกรองอากาศขนาดใหญ่นะครับอยู่ด้านบนนะครับและด้านล่างข้างๆห้องสายพานเราจะเห็นออปชันหนึ่งที่รถรุ่นใหม่ของค่ายอื่นแทบไม่เห็นแล้วนะมันคือ Kickstart ครับ Suzuki Bergman Street นะครับยังเซฟทุกท่านด้วยการให้แผนสำรองฉุกเฉินยังติดตั้งระบบสตาร์ทเท้ามาให้ด้วยถ้าโดยส่วนตัวผมนะคนใช้รถจริงๆผมว่ามันมีประโยชน์นะถึงส่วนมากเราจะใช้ระบบสตาร์ทไฟฟ้าเป็นหลักอยู่แล้วก็ตามนะครับมาดูด้านขวาของเครื่องยนต์นะครับก็ฝั่งเนี้ยมันจะโล่งหน่อยนึงที่เห็นใหญ่ๆเลยก็เป็นที่เห็นเนี่ยที่มือผมจับเนี่ยคือแผ่นกันความร้อนนะออกแบบสไตล์หุ่นยนต์มากแต่ว่าจริงๆตัวปลายท่อเก็บเสียงก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายแต่ว่าเซฟเสียงได้นุ่มมากนะครับด้านในที่เรามองเห็นเนี่ยก็จะเห็นแค่ตัวเนี่ยช่องที่เป็นฝาครอบใบพัดระบายความร้อนนะครับซึ่งเครื่องยนต์ของ Suzuki Bergman Street เนี่ยเขามีปริมาตรความจุ 124.3 ซีซีนะครับอันนี้ปริมาตรจริงนะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เขานี่แปะโลโก้มาให้ดูนะครับ SEP Alpha ย่อมาจาก Suzuki Eco Performance มันก็จะเป็นเรื่องของการใช้พลังงานน้อยประหยัดเชื้อเพลิงและก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับแต่ที่มันดูพรีเมียมก็คือนี่ครับโลโก้ Bergman Street GL นะครับอยู่ข้างรถซึ่งเทคโนโลยีของเครื่องยนต์เนี่ยที่บอกมามีอะไรนะครับมีเรื่องของการสตาร์ทเครื่องยนต์ครับการสตาร์ทเครื่องยนต์ของ Suzuki Bergman Street เนี่ยทำได้ง่ายมากนะครับเพียงแค่การกดปุ่มสตาร์ทแล้วปล่อยนิ้วออกได้ทันทีเลยนะครับเริ่มจากการเปิดสวิตช์กุญแจนะครับบีบเบรกจากนั้นกดแล้วปล่อยนิ้วออกมาเห็นไหมครับเครื่องยนต์ติดทำงานแล้วนะครับคุณได้ยินเสียงอะไรไหมคุณได้ยินเสียงกลไกกระชากไหมผมไม่ได้ยินนะนี่เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าเขาน่าจะมีเรื่องของระบบการสตาร์ทที่มันไม่ธรรมดาอันนี้ผมไม่คอนเฟิร์มนะและอย่างหนึ่งที่ทันยุคทันสมัยมีกับเขาเหมือนกันนะครับ Suzuki เรียกระบบนี้ว่า Engine Auto Stop Start นะครับก็คือเวลาที่เราขี่ไปนะครับเราหยุดรถเครื่องยนต์จะดับเองอัตโนมัติและเมื่อเราต้องการจะไปต่อนะครับเราแค่บิดคันเร่งครับเครื่องยนต์จะติดสตาร์ทขึ้นมาแล้วก็ไปต่อได้เลยนะครับไฟเขียวแล้วบิดติดแล้วไปเลยไวมากติดแล้วไปเลยมันเป็นความสะดวกและประหยัดมากๆแต่ที่ดีกว่านั้นคือ Suzuki ทำให้ผมประทับใจระบบนี้ตรงที่ว่าการที่เราบิดข้อมือแล้วเครื่องยนต์สตาร์ททำงานพร้อมออกรถเนี่ยมันเกิดขึ้นในระยะเวลาที่สั้นมากคือแทบจะบิดข้อมือแล้วรถออกเลยไม่ต้องรอครับระบบนี้ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วทันใจครับเราบิดข้อมือเครื่องยนต์จะสตาร์ทแล้วพร้อมออกเดินทางได้ทันทีอันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมครับและนี่ก็เป็นเสียงเครื่องยนต์เดินเบาแบบนิ่มๆนะครับซึ่งเสียงเขานุ่มมากนะครับจะเห็นว่าตัวรถตอนนี้ค่อนข้างจะสั่นนะครับที่แฮนเดิลบาร์เนี่ยสั่นค่อนข้างเยอะแต่ว่าในการใช้งานจริงเนี่ยความสั่นสะเทือนมีไหมผมรู้สึกความสั่นสะเทือนที่ความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับก่อนหน้านั้นและหลังจากนั้นไม่มีแล้วความสั่นสะเทือนที่รู้จักมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ที่วางเท้านะครับมันรู้สึกเหมือนมันมาจากชุดขับเหมือนกับเครื่องมันกำลังเบ่งกำลังจากชุดขับแล้วมันทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนจนกระทั่งรู้สึกที่เท้าของเราเท่านั้นเองสั้นๆแค่ช่วง80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วเดียวครับส่วนวิธีการดับเครื่องยนต์ไม่มีสวิตช์นะถ้าไม่ปิดที่สวิตช์กุญแจก็จะมีอีกอันหนึ่งที่จะทำให้เครื่องยนต์ดับได้ก็คือการกางขาตั้งข้างครับมาเล่าถึงเรื่องของความรู้สึกในการตอบสนองของเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะ Suzuki Bergman Street GL ครับผมขับขี่ในเมืองนะครับก็ใช้ความเร็วแบบทั่วไปเนาะไหลไปตามสภาพรถการตอบสนองคันเร่งของเขาไม่ได้ตอบสนองเร็วตั้งแต่รอบต่ำมากๆนะครับฉะนั้นการขี่ในเมืองเนี่ยมันจะต้องมีรอบมีคันเร่งในมือรออยู่นิดนึงนะครับให้ความรู้สึกของการตอบสนองที่ดีในรอบกลางครับฉะนั้นแรงบิดที่ออกมาเนี่ยเวลาที่เราขับขี่ก็เลยเวลาที่เราออกรถไปเนี่ยเขาจะไม่ได้เริ่มแบบด้วยการพุ่งออกไปนะครับเขาจะเริ่มด้วยการไหลออกไปก่อนนะครับแล้วพอถึงรอบที่เขามีแรงบิดที่เน้นให้รถพุ่งได้เนี่ย
ตอนนั้นแหละนะครับรถมันจะทะยานออกไปเลยนะครับดังนั้นก็ต้องเรียนรู้เรื่องของฟีลลิ่งนิดนึงนะครับมันเลยกลายเป็นรถที่ผมว่ามันเหมาะกับคนที่ต้องการรถที่ขับง่ายขับนุ่มออกเนียนๆจอดนิ่มๆไม่ต้องการรถประเภทที่แบบว่าบิดข้อมือปุ๊บรถกระชากดึงออกไปเร็วๆนะครับอันนี้เป็นลักษณะนิสัยของเครื่องยนต์ครับส่วนในเรื่องของการขับขี่ทางไกลไฮเวย์นะครับผมหลุดเมืองออกมาแล้วนะครับก็เป็นการขี่รักษาความเร็วนะครับที่ไม่ได้สูงมากนักนะครับความเร็วสูงสุดของรถคันนี้ก็สแตนดาร์ดของ125ซีซีสไตล์สกูตเตอร์นี่แหละก็อยู่ที่ประมาณ 90-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับและด้วยอัตราเร่งที่เขาให้มาแบบนุ่มนวลนะครับในเรื่องของการที่จะเปลี่ยนช่องจราจรการที่จะขึ้นแซงอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องมีการวางแผนเพื่อใช้ความเร็วส่งท้ายที่ปลอดภัยของตัวเองนิดนึงนะครับและเรื่องอัตราบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมลองเติมน้ำมันเต็มถังนะครับแล้วก็ขี่ยาวออกมาเลยนะครับดูที่ว่ามันจะไปกระพริบกี่กิโลไปดูกันครับจากการทดลองวิ่งนะครับน้ำมัน1ถังนะสัญลักษณ์ถังน้ำมันนะครับที่มันกระพริบนี่ก็คือแจ้งเตือนนะครับว่าตอนนี้ใช้น้ำมันสำรองแล้วนะครับมันเริ่มกระพริบตอนกิโลเมตรที่140นะครับนั่นเท่ากับว่าถ้าเราเติม1ถังเต็มมาเลยนะก็ให้ดูระยะต่อไปที่140กิโลเมตรเพื่อเติมน้ำมันถังต่อไปให้ปลอดภัยก็อย่าเกินนะครับอันนั้นเป็นระยะทางที่ทำได้ต่อถังอันนี้ผมไม่เอาหมดนะเอาแค่กระพริบก็พอนะครับและมาดูที่มิเตอร์นะครับว่าเขาจะแจ้งเรื่องของการบริโภคน้ำมันเฉลี่ยไว้ที่เท่าไหร่นะอัตราบริโภคเฉลี่ยอยู่ที่ 34.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับอันนี้เป็นการใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ90กิโลเมตรต่อชั่วโมงบวกลบในการขับขี่ทางไกลเดินทางนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข้อมูลของตัวรถและก็ข้อมูลการขับขี่ที่ KSL Riding Skill นะครับนำมาฝากทุกท่านจะบอกว่า Suzuki Bergman Street ทั้งรุ่น GL และรุ่น EX นะครับก็ถือเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการรถจักรยานยนต์เพื่อการใช้งานนะครับหลายๆอย่างอาจจะไม่ได้หวือหวาอาจจะไม่ได้สายแฟชั่นจัดๆแต่ว่าโดยเนื้อแท้ของเทคโนโลยีที่มีอยู่เขาไม่ได้น้อยหน้าใครเลยนะครับอาจจะไม่มีในโบรชัวร์อาจจะไม่มีในใบประกาศแต่ว่าสิ่งที่ผมรับรู้ผมนำมาบอกต่อทุกท่านแล้วก็ฝากรับชมและก็พิจารณากันไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับการใช้งานของทุกท่านครับถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมวิดีโอต่อไปจากเราแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ